สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ Boolean and SubD ในวันนี้ผมจะมาสอนการรวม Cross Sphere เข้ากับตัวทรงกระบอกนะครับโดยการรวมเข้าด้วยกันเนี่ยจะใช้คำสั่ง Union แล้วก็มานั่งแก้ Topology เพื่อใช้กับ SubD Modifier นะครับอันดับแรกผมจะนำ Cross Sphere ขึ้นมานะครับตัว Cross Sphere ก็จะเป็นของ Machine Tool นะครับผมจะลด Subdivision เหลือแค่3แล้วก็เปิด Wireframe Mode เพื่อให้เห็นได้ชัดตอนที่เรากำลังจะรวมนะครับจากนั้นผมเอาตัวทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นนะครับปรับค่า Vertice เหลือแค่24นะครับจากนั้นหมุนในแกน x แล้วก็ขยับออกมานะครับเวลาผมขยับเนี่ยผมกด Ctrl ค้างเอาไว้ด้วยเพื่อที่ให้มัน snap ตามกริดข้างหลังนะครับแล้วก็ขยายในแกน y นะครับให้ได้ประมาณนี้แล้วเรามาดูณจุดตัดนะครับว่าเราจะตัดที่ตรงไหนนะครับผมเลื่อนมันออกมาอีกสักนิดหน่อยนะครับประมาณนี้โอเคแล้วผมก็เลือก2 Object กด Q เพื่อเปิด Hard Ops ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Booleans แล้วก็ Union นะครับมันก็จะทำการรวมให้เรียบร้อยแล้วหลังจากรวมเสร็จผมกด Q Operations แล้วก็ Smart Apply ลงไปนะครับขั้นตอนต่อมาผมจะมานั่งเก็บ Topology ในขั้นตอนนี้ผมสามารถใช้ Mesh Machine นะครับมาที่ Boolean Cleanup แล้วก็ให้มันรวม Vertice เข้าไปก่อนคร่าวๆนะครับเมื่อรวม Vertice เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูว่ามันจะมีตรงส่วนไหนให้เราเก็บเพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถผมเปิด Insolve ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการรวม Vertice ส่วนเกินเข้าด้วยกันผมใช้คำสั่ง Symmetrize ของ Machine Tools นะครับเท่าที่ผมดูแล้วก็มันก็รวมให้ออกมาโอเคในระดับที่เรียกว่าเกือบ Perfect หลังจากนั้นเราจะมาเปิดมาที่ตัวนี้นะครับ Snap Target เนี่ยผมเลือกมาเป็น Vertex แล้วก็ Ctrl R เพิ่มลูปคัทนะครับแล้วก็ขยับกด Ctrl ค้างนะครับขยับมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมรวมออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาเปิดตรง Analyze นะครับดูว่ามันมี N-gon กับไตรตรงไหนบ้างอันนี้จะมีไตรตรงนี้ผมสามารถแก้ได้โดยผมใช้ Knife นะครับในการแก้ Topology นะครับ
เครอบข้างเนี่ยเป็นควอตเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมเลือกเฟส2ข้างแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็ bridge face นะครับแล้วก็ symmetrize เหมือนเดิมแล้วก็ทำการ bevel ตรงจุดนี้นะครับเมื่อเราเปิดสั่ง analyze เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นควอตหมดแล้วนะครับไม่มีสีแดงขึ้นอันนี้เป็นข้อดีของ add-on ตัวนี้นะครับเราสามารถเช็คได้ทันทีเลยว่าตรงจุดไหนเนี่ยยังไม่เป็นควอตนะครับโอเคขั้นตอนต่อมาเราจะทำการเพิ่มเบเวลตรงจุดนี้นะครับผมมาร์คนี้ไว้ก่อนแล้วก็ผมจะลองใส่ subdivision ลงไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงขอบตัวนี้เนี่ยถ้าเราโอเคกับผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเบเวลอะไรลงไปอีกนะครับใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ว่าในกรณีที่เราอยากจะให้ขอบเนี่ยมันดูเบลนมากกว่านี้ผมแบ็กอัพไว้ก่อนตัวหนึ่งนะครับเราต้องขยับกด GG นะครับขยับออกมาเพื่อให้มันมีพื้นที่สำหรับใส่เบเวลลงไปนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันแล้วเราก็เลือก Loop นะครับแล้วก็กด Ctrl B เพื่อเบเวลนะครับใส่ไป3 segment นะครับแล้วก็ลากออกมาให้อยู่ใกล้กับจุด vertex ที่เราเลื่อนออกมานะครับถ้าอันนี้มันอยู่ใกล้เกินไปเราก็กด GG เลื่อนมันออกมาอีกนะครับตัวที่เป็น Sharp Edge เราก็ใช้ Select Sharp Edge ได้ Edge ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ Deselect มันออกไปนะครับแต่ถ้าเรากลัวพลาดเนี่ยเราเลือก Sharp Edge แค่ส่วนเดียวพอแล้วก็ Bevel นะครับเพิ่มลูปคัทลงไปอันหนึ่งข้างในก็เพิ่มสัก6นะครับแล้วก็ซิมมาไทอีกรอบหนึ่งด้านนี้ก็เพิ่มลูปคัทอีกนิดหนึ่งพยายามกระจายเอจให้มันได้เท่าๆกันนะครับให้ได้มากที่สุดผมกด Ctrl 2 เพิ่ม Subdivision ลงไปแล้วก็เฉดสมูทนะครับเราก็จะได้ผลงานสุดท้ายที่รวม2 Object เข้าด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องเวลารวมหรือเวลาเราจะตัดนะครับเราต้องดูณจุดตัดเสมอแล้วก็จำนวน vertices ของทั้ง2 Object เนี่ยพยายามให้มันแมทช์ให้ได้เท่ากันเวลาเรา clean up เนี่ยมันจะลดโปรเซสไปได้เยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการใช้ add-on อย่างที่ผมแสดงให้เห็นว่า Mesh Machine เนี่ยถ้าผมวางจุด
vertice ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลามัน clean up เนี่ยมันก็จะ clean up ได้สวยกว่านะครับมันต้องเริ่มจากการจุดการวางแล้วก็การใช้ add on เข้ามาเพื่อให้โปรเซสงานเราเร็วขึ้นนะครับแทนที่เราจะมานั่งรวมทีละจุดทีละจุดเราใช้ add on ช่วยแต่ว่าพื้นฐานของเราเนี่ยต้องแน่นอยู่แล้วนะครับเราต้องรู้ว่าควรต้องทำยังไงกับแต่ละ object ซึ่งแต่ละ object เนี่ยก็จะมีวิธีการคิดแตกต่างกันนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ